Gadget มาโชว์วันนี้เสนอตอนตุ๊กตา Talking Tomcat แมวอัจฉริยะนะครับตัวนี้ใช้อะไรบ้างใช้ถ่านนะครับ Double A 3 ก้อนนะครับแล้วก็มีปุ่มสวิตช์เปิดปิดอันนี้เปิดยังถ้าเราเปิดปุ๊บลองเปิดพอเปิดแล้วเป็นยังไงพอเปิดแล้วเป็นไงล้อเลียนไหมมีพูดล้อเลียนด้วยนะครับเดี๋ยวถ้าเราพูดไปเรื่อยๆมันก็จะล้อเลียนเราไปเรื่อยๆเดี๋ยวเราจะเปิดฟังก์ชันให้ดูดีกว่าตัวนี้นะคะมันจะสามารถเล่นเพลงได้แล้วก็เล่านิทานได้คือกดที่หูนะครับหูอีกข้างก็จะเป็นเล่านิทานนะคะกาลครั้งหนึ่งนานมาแล้วมีโรงนาเก่าหลังหนึ่งที่ถูกปล่อยทิ้งไว้ให้รกร้างมานานภายในโรงงานได้มีไก่หูทั้งสองข้างสามารถเล่านิทานกับเล่นเพลงได้นะครับก็มี8 เพลง8นิทาน8 เรื่องก็มี8 เพลงนิทาน8 เรื่องนะครับดูได้ตามข้างกล่องเลยนะครับเรียกได้ว่าอเนกประสงค์มากๆนะครับชายชรายากจนตีท้องนะครับก็จะตีท้องตีขาเล่นขานะครับแล้วก็หนวดนี่นะตีหนวดอ้าวนี่ก็จะร้องอ้าวแล้วก็เล่นขาดูอันนี้ดีกว่ามีเพลงนิทานพูดตามนะแล้วก็ตีแก้มจะร้องอ้าวแล้วก็ตีแถวท้องก็จะพูดไปเรื่อยๆแล้วตรงขาเป็นไงหางไม่มีลายหางอุ๊บมีขา2 ข้างก็เท่านี้ก็เรียกได้ว่าอเนกประสงค์มากๆแล้วนะครับเดี๋ยวปิดมันก่อนดีกว่าปิดก่อนนะครับไม่งั้นเราจะพูดไม่รู้เรื่องนะครับเพราะมันจะล้อเลียนเราเรื่อยๆเลยนะครับก็ประมาณนี้นะครับก็เรียกได้ว่าคุ้มราคานะครับไม่กี่บาทนะครับแต่ว่าทำได้หลายฟังก์ชันมากๆนะครับสำหรับน้องๆหนูๆที่กำลังหัดพูดนะครับหรือว่าเด็กที่กำลังอะไรนะอนุบาลอะไรอย่างนี้นะครับที่แบบบางทีน้องๆเขาเล่นเกมมาชอบนะครับก็อยากได้นะครับเจ้า Talking Tomcat นะครับเพราะมันพูดมากนะครับก็เป็นของเล่นเสริมพัฒนาการนะครับในการเรียนรู้นะครับของน้องๆหนูๆสำหรับตัวนี้นะครับสนใจนะครับก็เข้ามาหาซื้อได้ที่ gadgetmashow.com ครับผมก็สำหรับวันนี้รีวิวก็มีประมาณนี้นะครับถ้าน้องๆคนไหนชื่นชอบนะครับรีวิวนะครับของเล่นแปลกๆของเล่นไฮเทคอะไรทำนองนี้นะครับก็อย่าลืมกด Subscribe นะครับมุมขวาล่างนี้ได้เลยนะครับกดได้เลยนะครับก็สำหรับวันนี้ทาง Gadget มาโชว์นะครับก็ขอลาไปก่อนนะครับแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าครับผม